สวัสดีค่ะลักกี้เจนค่ะวันนี้เราก็พามาเดินเล่นบ้านข้างวัดที่นี่อยู่ใกล้วัดลำเปิงจังหวัดเชียงใหม่สายอาร์ตนะคะไม่ควรพลาดเลยถ้ามาจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่นี่ร้านเขาก็จะตกแต่งแนวชิคๆทุกร้านเลยมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากแล้วก็มีงานเวิร์กช็อปให้เราทำเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเพ้นสีปูนพัตเตอร์ทำเทียนหอมวาดภาพภายในบ้านข้างวัดนะคะเขาก็จะมีทั้งร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะแล้วก็มีร้านให้เราเลือกชมจับจ่ายช้อปปิ้งซื้อของแนวอาร์ตนะคะน่ารักไปดูกันเลยมีอะไรกันบ้าง